อันนี้มันจะมาตั้งชื่อประเทศในแอฟริกานะดูสิแต่ว่าเราต้องตั้งชื่อให้ได้ถ้าเราตั้งชื่อทั้งหมดได้จากล่างไปจากบนไปล่างคลิปนี้ก็จบเลยงั้นเราเริ่มจากประเทศตูนีเซีย LG เรือโมร็อกโกเลสเบียอีมาโมริเตเนียแล้วมาไนเจอร์ช้าต่อไปคือเอริเทียจิบบุติเดี๋ยวสะกดแบบนี้เหรอต่อไปไปตรงนี้เป็นใครถ้าใครเคยเห็นคลิปที่เราเคยสร้างมาก่อนแล้วก็รู้ว่าจะสะกดกันเพราะว่าเราเคยตั้งชื่อในประเทศในในคลิปประเทศน่ะที่มันแบบมันหนึ่งเดือนที่แล้วน่ะมันแบบนานมาแล้วเดี๋ยวไม่ใช่กินิปัสสาวไหมไม่เห็นดีฮะเดี๋ยวให้สงสัยกันดีบิสซาวซีซีลาลีกัมลีโอดีเอียเอ้ยไอโนกูก็ไม่รู้จะสะกดแต่ว่าสะกดได้บุกนาฟาโซโอเคกันนะอืมโตโกเบนินไนจีเรียแคนลูน
ว่าคือเราต้องรีบส่งมาแอฟริกาแล้วนะงานป้าเอฟซีโอซีโซมาลีอืมคำไปเราต้องเนี่ยแกบนของกูลิพับลิกลิพับอ๋อโอเคนั่นแปลกเลยก็สงสัยว่าเคนยาบุลุนบุลุนแล้วก็วันดาแคนมาลาอืโมนันบิบิแล้วแซนเบียปินบักเนสวาบักบักเดี๋ยวเราลืมเคปเราลืมคาร์โบไฮเดรตเขาพรินพรินเอ
โอเคถ้าเราอาจจะตั้งชื่อกันได้แต่ว่าเดี๋ยวอย่างขึ้นโอ้โห45ประเทศใครจะมาถึงช่องให้เยอะอย่าลืมมาดูช่องนี้นะจริงๆ2 เดือนที่แล้วแล้วก็วันที่แล้วก็มี4 สัปดาห์ที่แล้วมียอดมีถึง35 วิวเลยอันนี้1 เดือนที่ผ่านมา1 เดือน4 สัปดาห์3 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 สัปดาห์อันนี้2 สัปดาห์6 วัน3 วัน3 วันอันนี้3 วัน8 ชั่วโมงโอเคถ้าใครดูนี้แล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วเราเจอกันแล้วก็อย่าลืมไปดูช่องนี้ด้วยนะ